ส่วนวิธีปริ้นจากมือถือนะครับคุณสามารถที่จะโหลดแอปเพื่อเชื่อมต่อคลาวด์ได้นะครับเขาบอกว่าจะต้องดาวน์โหลดแอปชื่อเสี่ยวเซ็ตลักษณะไอคอนแบบนี้นะครับผมใช้กับ iPhone นะผมก็จะลองทดสอบให้ดูนะครับโหลดมาแล้วก็เปิดใช้งานครับจะขึ้นมาเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับหลังจากนั้นให้คุณสมัครให้เรียบร้อยหรือล็อกอินใช้งานด้วยเบอร์โทรก็ได้นะครับพอล็อกอินมาเสร็จก็จำเป็นจะต้องเชื่อมต่อปรินเตอร์เข้ามานะครับสามารถกดตรงนี้ได้เพื่อ add device นะครับในการ add device ก็สแกน QR code ที่อยู่ด้านหลังของอุปกรณ์ของ Print Server นะครับตัว QR code ก็อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับพอสแกนเสร็จก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ตอนสแกนปรินเตอร์ก็ต้องเปิดอยู่ด้วยแล้วก็ตัว Xiaoset Print Server ก็ต้องเปิดอยู่ด้วยทั้งหมดเลยเชื่อมต่อออนไลน์อยู่นะครับพอออนไลน์ทั้งหมดแล้วก็จะเห็นเป็นแบบนี้ตอนนี้สังเกตได้ยินเสียงปรินเตอร์ไหมครับปรินเตอร์ก็จะมีการเตรียมเพื่อรอรับนะครับตัวนี้ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้คราวนี้ก็เหลืออยู่ที่เราลองสั่งปริ้นดูนะครับสั่งปริ้นจากด็อกิเมนต์ก็ได้สั่งปริ้นจากไฟล์ภาพหรือกล้องก็ได้นะครับลองเข้ามาดูรายละเอียดนิดนึงครับตัวนี้เป็นปรินเตอร์ที่ออนไลน์อยู่ก็จะมี device ID แล้วก็เป็นรุ่นตามนี้นะครับผมจะลองทดสอบปริ้นจากเอกสารที่มีอยู่ในมือถือเครื่องนี้นะกดที่ document นะครับผมเคยเอา document add เอาไว้ก็จะมีข้อมูลอยู่ประมาณนี้มีทั้งไฟล์ PDF ไฟล์ text นะครับผมก็จะลองปริ้นจากเอกสารตัวนี้ซึ่งเป็น welcome นะครับ welcome อะไรสักอย่างหนึ่งก็ลองเปิดใช้งานดูนะครับลองโหลดมาก็จะเห็นเอกสารเขาถามว่าจะปริ้นยังไงบ้างลองพรีวิวดูครับ preparing print preview นะครับเขาจะลองดูว่ามันจะมาเป็นแบบไหนปริ้นออกลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็ดูเหมือนกำลังเตรียมอยู่อาจจะนานนิดหน่อยโอเคประมาณนี้นี่คือหน้าตาของเขานะครับสามารถปริ้นได้ตามนี้ฉะนั้นรู้สึกว่าจะเยอะไปผมจะปริ้นแค่บางหน้านะก็ปริ้นเล้งนะครับก็ปริ้นคัสตอมคอนเฟิร์มก็จะขึ้นมาว่าเป็นเพจไหนไปยังเพจไหนผมจะปริ้นสักเพจ2นะครับเมื่อสักครู่เพจ2ดูสวยดี2 to 2โอเค A4 เป็น Color นะครับแล้วก็เป็น Portrait โอเคปริ้นพรีวิวครับลองดูว่าเขาจะมาหน้าตาเป็นยังไงโอเคเนี่ยครับ1เพจที่ผมจะปริ้นนะก็ลองได้เลยนะครับสั่งปริ้นตอนนี้กำลังเตรียมอยู่นะครับผมสั่งปริ้นจากมือถือนะครับเป็น A4 นะโอ้โหโอเคถือว่าเยี่ยมเลยครับเอกสารที่สั่งปริ้นจากมือถือก็ออกมาในรูปแบบของ A4 แบบนี้คิดว่าน่าจะเหมือนกับต้นฉบับนะครับตรงนี้ก็อาจจะต่างกันเล็กน้อยตรงไซซิ่งเหมือนกับว่าเขามีการย่อขนาดให้เล็กลงแต่รายละเอียดครบนะครับเซลเซตปรินเตอร์ตัวนี้ก็ค่อนข้างดูดีสีขาวสวยแล้วก็แข็งแรงดีนะครับมีหมุดกันลื่นมาให้ด้วยผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ได้มาตรฐานนะใช้งานได้ดีด้วยแล้วก็หน้าเว็บก็เหมือนเราเตอร์ทั่วไปคอนเนคง่ายเชื่อมต่อง่ายควบคุมง่ายนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับราคาไม่แพงราคาก็อยู่กลางๆทั่วไปคุณภาพดีใช้งานได้ดีสินค้าจีนทุกวันนี้ก็ดูดีค่อนข้างเยอะนะครับเซลเซตก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาทำเรื่องปรินเตอร์โดยตรงนะผมก็เอามารีวิวให้ชมประมาณนี้สำหรับท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือซื้อมาใช้งานแล้วตั้งค่าไม่ได้เชื่อมต่อไม่ได้ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ